เนื้อหานี้อ้างอิงจากเหตุการณ์จริงภาพประกอบทั้งหมดถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยในการเล่าเรื่อง และนี่คือ 5 เรื่องเร้นลับที่เกิดขึ้นจริง บางเรื่องมีหลักฐาน บางเรื่องถูกศึกษาอย่างจริงจัง แต่คำตอบสุดท้ายก็ยังไม่เคยชัดเจน เรื่องที่ 1 Flight 19 ฝูงบินที่หายไป บ่ายวันนั้นเครื่องบินทหาร 5 ลำ บินออกจากฐานทัพเรือในฟลอริดา มันไม่ใช่ภารกิจรบ ไม่ใช่ภารกิจลับ และไม่ใช่การบินเข้าไปในดินแดนต้องห้าม แต่มันเป็นเพียงภารกิจฝึกธรรมดา บินออกไป ฝึกนำทางเหนือทะเล ฝึกทิ้งระเบิด แล้วบินกลับฐาน ทุกอย่างควรจบลงภายในไม่กี่ชั่วโมง แต่ในวันนั้น ฝูงบินทั้ง 5 ลำ กลับไม่เคยบินกลับมาอีกเลย วันที่ 5 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1945 เครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดแบบ TBM Avenger 5 ลำ ออกเดินทางจากฐานทัพเรือฟอร์ตลอเดเดล รัฐฟลอริดา ฝูงบินนี้ถูกเรียกว่า Flight 19 บนเครื่องบินทั้งหมดมีนักบินและลูกเรือรวม 14 คน ผู้นำฝูงบินคือร้อยโทชาร์ลส์ เทเลอร์ นักบินที่มีประสบการณ์สูง และเคยผ่านภารกิจในสงครามโลกครั้งที่ 2 มาแล้ว แผนการบินในวันนั้นดูเรียบง่าย พวกเขาจะบินออกจากฟลอริดาไปยังพื้นที่ฝึกเหนือทะเลทำภารกิจตามกำหนด จากนั้นบินวนกลับมายังฐาน ช่วงแรกทุกอย่างดูปกติ ฝูงบินเดินทางถึงพื้นที่ฝึกทำภารกิจตามแผนและเริ่มบินต่อไปตามเส้นทาง แต่หลังจากนั้นไม่นานเสียงวิทยุจาก Flight 19 ก็เริ่มผิดปกติ มีรายงานว่านักบินในฝูงบินเริ่มไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ไม่นานต่อมาร้อยโทเทเลอร์แจ้งว่าเข็มทิศของเขามีปัญหา เขาพยายามหาทางกลับฐานแต่กลับไม่แน่ใจว่าตอนนี้ฝูงบินอยู่เหนือพื้นที่ใดกันแน่ ปัญหาคือเทเลอร์ดูเหมือนจะเชื่อว่าพวกเขากำลังอยู่เหนือหมู่เกาะฟลอริดาคีย์แต่จากการประเมินของเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินมีความเป็นไปได้ว่าฝูงบินอาจไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย พวกเขาอาจอยู่ไกลออกไปทางมหาสมุทรแอตแลนติกและถ้าเป็นแบบนั้นจริงการบินผิดทิศเพียงเล็กน้อยอาจทำให้พวกเขายิ่งห่างจากแผ่นดินมากขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินพยายามติดต่อกลับพยายามให้ฝูงบินเปลี่ยนความถี่พยายามให้ใช้สัญญาณช่วยระบุตำแหน่งและพยายามบอกให้พวกเขาบินไปทางตะวันตกเพราะถ้าพวกเขาอยู่เหนือมหาสมุทรจริงการบินไปทางตะวันตกควรพาพวกเขากลับไปสู่ชายฝั่งฟลอริดาแต่ในสถานการณ์จริงทุกอย่างไม่ได้ง่ายแบบนั้นสัญญาณวิทยุเริ่มขาดหายเสียงรบกวนมากขึ้นท้องฟ้าเริ่มมืดลงสภาพอากาศแย่ลงและเชื้อเพลิงของเครื่องบินทั้ง 5 ลำก็ค่อยๆลดลงทุกนาทีสิ่งที่น่ากังวลคือภายในฝูงบินเองก็ดูเหมือนจะเริ่มมีความสับสนบางเสียงในวิทยุเหมือนพยายามเสนอทิศทางกลับแผ่นดินแต่เมื่อผู้นำฝูงบินไม่มั่นใจตำแหน่งทุกการตัดสินใจก็ยิ่งเสี่ยงมากขึ้นในทะเลกว้างที่ไม่มีภูเขาไม่มีถนนไม่มีเมืองและไม่มีจุดสังเกตให้ยึดการหลงทางอาจน่ากลัวกว่าที่คิดต่อมามีข้อความวิทยุช่วงท้ายๆที่ถูกพูดถึงอยู่เสมอเป็นคำสั่งให้เครื่องบินทุกลำเกาะกลุ่มกันไว้และถ้าไม่พบแผ่นดินเมื่อเครื่องบินลำแรกใกล้น้ำมันหมดพวกเขาอาจต้องลงทะเลพร้อมกันหลังจากนั้นเสียงจาก Flight 19 ก็ค่อยๆหายไปไม่มีตำแหน่งสุดท้ายที่แน่ชัดไม่มีพิกัดตกที่ยืนยันได้และไม่มีเสียงติดต่อกลับมาอีกฝูงบิน 5 ลำหายไปกลางมหาสมุทรแต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นเมื่อรู้ว่า Flight 19 อาจกำลังตกอยู่ในอันตรายกองทัพเรือจึงส่งเครื่องบินออกค้นหาหนึ่งในนั้นคือเครื่องบินกู้ภัยแบบ PBM Mariner พร้อมลูกเรือ 13 คนมันถูกส่งออกไปเพื่อตามหาฝูงบินที่หายไปแต่ไม่นานหลังจากขึ้นบินเครื่องบินกู้ภัยลำนั้นก็หายไปอีกลำมีรายงานจากเรือในพื้นที่ว่าเห็นแสงหรือการระเบิดกลางอากาศในช่วงเวลาใกล้เคียงกันจึงมีความเป็นไปได้ว่าเครื่องบินกู้ภัยอาจเกิดอุบัติเหตุระหว่างภารกิจค้นหาแต่สำหรับ Flight 19 คำตอบกลับไม่ชัดเจนแบบนั้นเพราะแม้จะมีการค้นหาครั้งใหญ่ทั้งทางอากาศและทางทะเลมีเครื่องบินเรือรบและเรือหลายลำช่วยกันกวาดพื้นที่กว้างใหญ่แต่สุดท้ายก็ไม่พบฝูงบินทั้ง 5 ลำไม่พบลูกเรือทั้ง 14 คนและไม่พบหลักฐานชัดเจนที่จะบอกได้ว่าพวกเขาหายไปตรงไหนกันแน่หลังจากนั้น Flight 19 กลายเป็นหนึ่งในคดีการหายไปทางอากาศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์และในเวลาต่อมา
มันก็ถูกนำไปโยงกับชื่อที่คนทั่วโลกรู้จักสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาพื้นที่ทะเลระหว่างฟลอริดาเบอร์มิวดาและเปอร์โตริโกพื้นที่ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรือเครื่องบินและผู้คนที่หายไปอย่างลึกลับแต่ถ้ามองหลักฐานไฟลท์19อาจไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งเหนือธรรมชาติคำอธิบายที่เป็นไปได้อาจอยู่ใกล้ตัวกว่านั้นมากเข็มทิศที่มีปัญหาการประเมินตำแหน่งผิดสภาพอากาศที่แย่ลงการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนและทะเลกว้างใหญ่ที่ไม่มีจุดสังเกตให้กลับบ้านทั้งหมดนี้อาจค่อยๆซ้อนทับกันจนภารกิจฝึกธรรมดากลายเป็นการหลงทางครั้งใหญ่กลางทะเลแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยังถูกพูดถึงไม่ใช่แค่พวกเขาอาจหลงทางแต่มันคือการที่เครื่องบิน5 ลำหายไปพร้อมกันและเครื่องบินที่ถูกส่งออกไปค้นหาก็หายตามไปอีกลำในคืนเดียวกันรวมแล้วมีผู้สูญหาย 27 คนจากเหตุการณ์ที่เริ่มต้นขึ้นเหมือนเป็นเพียงการฝึกบินธรรมดาจนถึงวันนี้ยังไม่มีซากที่ยืนยันได้ชัดเจนยังไม่มีตำแหน่งสุดท้ายที่ปิดข้อสงสัยได้ทั้งหมดและยังไม่มีคำตอบเดียวที่ทำให้ทุกฝ่ายยอมรับตรงกันอย่างสมบูรณ์บางคนเชื่อว่ามันคือความผิดพลาดของมนุษย์บางคนมองว่ามันคือผลของอากาศทะเลและเทคโนโลยีการสื่อสารในยุคนั้นส่วนบางคนยังคงมองว่าไฟลท์19คือหนึ่งในปริศนาสำคัญของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแต่ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนเรื่องนี้ยังคงทิ้งคำถามไว้เหมือนเดิมในบ่ายวันที่ 5 ธันวาคม ปี 1945 ฝูงบิน 5 ลำบินออกจากฟลอริดาเพื่อทำภารกิจฝึกธรรมดาพวกเขาหลงทางจนถูกทะเลกลืนหายไปหรือมีบางอย่างในคืนนั้นที่เรายังไม่เคยเข้าใจจริงๆเรื่องที่ 2 Nimitz/Tic Tac UAP มหาสมุทรแปซิฟิกปี 2004 กองเรือ USS Nimitz กำลังฝึกซ้อมอยู่นอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนียตอนใต้ขณะเดียวกันเรือรบ USS Princeton ตรวจพบวัตถุปริศนาหลายครั้งบนระบบเรดาร์ Aegis SPY-1 บางครั้งวัตถุเหล่านี้ปรากฏที่ความสูงเหนือ 80,000 ฟุตก่อนจะลดระดับลงมาอย่างรวดเร็วแถว 20,000 ฟุตแล้วค้างอยู่นานผิดปกติในวันเกิดเหตุกองทัพจึงส่งเครื่องบิน F/A-18F Super Hornet 2 ลำนำโดยนาวาโทเดวิดเฟรเวอร์ออกไปตรวจสอบเมื่อไปถึงพื้นที่นักบินทั้ง 4 คนมองลงไปที่ทะเลและเห็นผืนน้ำสีขาวปั่นป่วนเหมือนมีบางอย่างขนาดใหญ่อยู่ใต้ผิวน้ำและเหนือบริเวณนั้นมีวัตถุสีขาวรูปร่างคล้ายลูกอมทิกแท็กลอยและเคลื่อนที่อย่างฉับพลันไม่มีปีกไม่มีหางไม่มีใบพัดและไม่มีร่องรอยระบบขับเคลื่อนที่มองเห็นได้เมื่อเฟรเวอร์ตัดสินใจลดระดับลงไปใกล้วัตถุนั้นกลับหันแกนลำตัวเข้าหาเครื่องบินและเริ่มไต่ระดับขึ้นคล้ายกับกำลังตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของเขาจากนั้นในจังหวะที่เครื่องบินเข้าใกล้วัตถุทิกแท็กก็เร่งความเร็วหายไปต่อหน้าต่อตานักบินอีกลำที่บินอยู่ด้านบนก็สูญเสียการมองเห็นเช่นกันไม่นานหลังจากนั้น USS Princeton แจ้งว่าวัตถุเดียวกันไปปรากฏบนเรดาร์ที่ CAP Point หรือจุดนัดพบของภารกิจซึ่งอยู่ห่างออกไปราว 60 ไมล์ราวกับว่ามันรู้ตำแหน่งที่นักบินควรจะกลับไปคดีนี้กลายเป็นหนึ่งในเคส UFO/UAP ที่โด่งดังที่สุดเพราะมีทั้งพยานนักบินทหารหลายคนข้อมูลจากเรดาร์ของเรือรบและคลิปอินฟราเรด FLIR-1 ที่ถูกถ่ายโดยลูกเรืออีกชุดหลังเหตุการณ์ก่อนที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาจะเผยแพร่วิดีโอเหล่านี้อย่างเป็นทางการในปี 2020 พร้อมระบุว่าปรากฏการณ์ในวิดีโอยังคงถูกจัดว่าเป็น unidentified หรือยังไม่สามารถระบุได้บทสรุปจบแบบระบุไม่ได้และถ้ามันไม่ใช่ยานของมนุษย์แล้วสิ่งที่นักบินรบระดับท็อปทั้ง 4 คนเห็นในวันนั้นคืออะไรกันแน่เรื่องที่ 3 โรแมนโดเดคาฮีดรอนวัตถุโรมัน 12 เหลี่ยมที่ไม่มีใครรู้ว่าใช้ทำอะไรนักโบราณคดีขุดพบวัตถุโลหะชิ้นหนึ่งอยู่ท่ามกลางซากโบราณสถานของจักรวรรดิโรมันมันมีขนาดไม่ใหญ่มากพอถือไว้ในมือได้แต่รูปร่างของมันกลับแปลกจนยากจะเดาว่าใช้ทำอะไรมันเป็นวัตถุโลหะทรง 12 เหลี่ยมแต่ละด้านมีรูวงกลมขนาดของรูไม่เท่ากันตามมุมต่างๆมีปุ่มกลมเล็กๆยื่นออกมาไม่มีตัวอักษรอธิบายไม่มีคู่มือ
ไม่มีภาพเขียนโบราณที่บอกวิธีใช้ และไม่มีบันทึกของชาวโรมันที่พูดถึงมันอย่างชัดเจนนี่คือสิ่งที่เรียกว่าโรแมนโดเดคาฮีดรอนหรือวัตถุโรมัน12เหลี่ยมสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจคือวัตถุแบบนี้ไม่ได้ถูกพบแค่ชิ้นเดียวแต่มีการค้นพบโรแมนโดเดคาฮีดรอนมากกว่า100ชิ้นในหลายพื้นที่ของยุโรปที่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของจักรวรรดิโรมันเช่นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์และพื้นที่ใกล้เคียงส่วนใหญ่ถูกสร้างจากทองแดงผสมหรือโลหะสำริดบางชิ้นมีขนาดเล็กบางชิ้นมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยบางชิ้นดูเรียบง่ายบางชิ้นถูกทำอย่างประณีตแต่ไม่ว่ารูปร่างจะแตกต่างกันแค่ไหนมันก็ยังมีลักษณะร่วมกันอย่างหนึ่งคือเป็นทรง12ด้านมีรูวงกลมหลายขนาดและมีปุ่มตามมุมคำถามคือชาวโรมันสร้างมันขึ้นมาเพื่ออะไรถ้ามันเป็นเครื่องมือทำไมไม่มีบันทึกการใช้งานถ้ามันเป็นของใช้ทั่วไปทำไมถึงไม่พบในทุกพื้นที่ของจักรวรรดิและถ้ามันสำคัญมากทำไมไม่มีภาพสลักหรือข้อความโบราณที่อธิบายมันไว้เลยตลอดหลายปีที่ผ่านมามีทฤษฎีมากมายถูกเสนอขึ้นมาบางคนคิดว่ามันอาจเป็นเครื่องมือวัดระยะใช้คำนวณระยะห่างจากวัตถุหรือใช้ช่วยวัดขนาดบางอย่างในสนามรบเพราะรูแต่ละด้านมีขนาดต่างกันและถ้ามองผ่านรูเหล่านั้นมันอาจใช้เทียบขนาดหรือระยะได้แต่ปัญหาคือยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าชาวโรมันใช้มันแบบนั้นจริงบางคนเสนอว่ามันอาจเป็นอุปกรณ์ช่วยถักไหมพรมหรือทำถุงมือเพราะมีคนทดลองใช้วัตถุจำลองแล้วสามารถใช้ทำงานบางอย่างคล้ายการถักได้แต่คำถามก็ตามมาอีกว่าถ้ามันเป็นเครื่องมือถักผ้าทำไมต้องสร้างด้วยโลหะสำริดทำไมต้องทำอย่างประณีตและทำไมถึงพบในบริบทที่ดูไม่เหมือนเครื่องมือช่างทั่วไปอีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่ามันอาจเป็นวัตถุทางพิธีกรรมบางชิ้นถูกพบในบริเวณที่อาจเกี่ยวข้องกับศาสนาหรือพื้นที่สำคัญทำให้บางคนเชื่อว่ามันอาจถูกใช้ในพิธีบางอย่างของชาวโรมันแต่ตรงนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานตรงๆที่จะบอกได้ว่ามันคือของศักดิ์สิทธิ์จริงบางคนถึงขั้นเสนอว่ามันอาจเป็นเชิงเทียนเครื่องประดับลูกเต๋าของเล่นเครื่องมือทางดาราศาสตร์หรือวัตถุแสดงสถานะของเจ้าของแต่ไม่ว่าทฤษฎีไหนก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ปิดได้สมบูรณ์จุดที่ทำให้โรแมนโดเดคาฮีดรอนต่างจากตำนานลึกลับทั่วไปคือมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าวัตถุเหล่านี้มีอยู่จริงหลายชิ้นถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์นักโบราณคดีสามารถวัดขนาดตรวจวัสดุดูร่องรอยการใช้งานและเปรียบเทียบตำแหน่งที่ค้นพบได้แต่ถึงจะมีของจริงอยู่ต่อหน้าคำตอบก็ยังไม่ชัดเจนเพราะสิ่งที่หายไปไม่ใช่ตัววัตถุแต่คือความหมายของมันเรารู้ว่าชาวโรมันสร้างมันขึ้นมาเรารู้ว่ามันถูกใช้หรือถูกเก็บไว้ในหลายพื้นที่เรารู้ว่ามันต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้คนในยุคนั้นยอมหล่อโลหะขึ้นมาเป็นรูปทรงซับซ้อนแบบนี้แต่เรายังไม่รู้ว่าเหตุผลนั้นคืออะไรและบางทีนี่อาจเป็นเสน่ห์ของโบราณคดีเพราะบางครั้งสิ่งที่ถูกขุดพบไม่ได้ตอบคำถามเราในทันทีแต่มันกลับตั้งคำถามใหม่ขึ้นมาแทนโรแมนโดเดคาฮีดรอนจึงไม่ใช่วัตถุที่ลึกลับเพราะมันหายไปแต่มันลึกลับเพราะมันยังอยู่ตรงหน้าเราอยู่ในพิพิธภัณฑ์อยู่ในบันทึกการขุดค้นอยู่ในมือของนักวิจัยแต่กลับไม่มีใครสามารถบอกได้อย่างแน่ชัดว่าเมื่อเกือบ 2,000 ปีก่อนชาวโรมันถือวัตถุ12เหลี่ยมนี้ไว้ในมือเพื่อใช้ทำอะไรกันแน่เรื่องที่ 4 NASCAR Lines เส้นปริศนาที่มองเห็นได้จากท้องฟ้าหากคุณกำลังเดินอยู่กลางทะเลทรายแห้งแล้งทางตอนใต้ของเพอร์มิดเปรูรอบตัวมีแต่ดินหินลมและความว่างเปล่าที่ทอดยาวสุดสายตาถ้ามองจากพื้นดินมันแทบไม่มีอะไรพิเศษเลยแต่ถ้าคุณค่อยๆลอยสูงขึ้นไปเหนือทะเลทรายแห่งนี้สิ่งที่ซ่อนอยู่บนพื้นดินจะค่อยๆปรากฏออกมาเส้นตรงขนาดมหึมาลากผ่านพื้นทะเลทรายเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมเส้นทางยาวที่ดูเหมือนถูกวางแผนไว้และที่น่าประหลาดยิ่งกว่านั้นคือภาพสัตว์ขนาดยักษ์ที่ถูกวาดลงบนพื้นโลกลิงหางม้วนแมงมุมขายาวนกขนาดใหญ่และนกฮัมมิงเบิร์ดที่กางปีกอยู่กลางทะเลทรายทั้งหมดนี้ไม่ได้ถูกวาดด้วยสีไม่ได้ถูกแกะสลักบนกำแพงและไม่ได้อยู่ในวิหารโบราณ
แต่มันคือร่องรอยบนพื้นดินที่มีอายุนานนับพันปีสิ่งเหล่านี้ถูกเรียกว่า Nazca Lines เส้นปริศนาแห่งทะเลทรายนัสกาสิ่งที่ทำให้มันน่าทึ่งก็คือลวดลายจำนวนมากมีขนาดใหญ่มากจนคนที่ยืนอยู่บนพื้นแทบไม่มีทางมองเห็นภาพทั้งหมดได้แต่เมื่อมองจากมุมสูงภาพเหล่านั้นกลับชัดเจนเหมือนมีใครบางคนตั้งใจสร้างมันไว้เพื่อให้ถูกมองจากท้องฟ้าคำถามคือคนโบราณเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อนสร้างภาพขนาดมหึมาเหล่านี้ขึ้นมาได้อย่างไรและที่สำคัญกว่านั้นพวกเขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อใครนักวิชาการเชื่อว่าชาวนัสกาอาจสร้างเส้นเหล่านี้ด้วยการขูดหินสีเข้มบนผิวทะเลทรายออกจนเผยให้เห็นพื้นดินสีอ่อนด้านล่างวิธีการอาจดูเรียบง่ายแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับยิ่งใหญ่เกินกว่าจะมองข้ามเพราะบางเส้นลากตรงไปไกลราวกับไม่มีวันสิ้นสุดบางลวดลายมีสัดส่วนแม่นยำแม้มันจะถูกสร้างอยู่บนพื้นที่กว้างใหญ่และบางภาพก็ดูเหมือนสัญลักษณ์ที่ตั้งใจส่งสารบางอย่างจากอดีตมาถึงปัจจุบันมีหลายทฤษฎีพยายามอธิบายเรื่องนี้บางคนเชื่อว่ามันอาจเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเพื่อขอฝนจากเทพเจ้าเพราะในดินแดนแห้งแล้งแบบนี้น้ำคือชีวิตบางทฤษฎีมองว่าเส้นเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับดวงดาวฤดูกาลหรือปฏิทินโบราณขณะที่บางคนจินตนาการไปไกลกว่านั้นว่ามันอาจเป็นสัญญาณที่ตั้งใจให้บางสิ่งบนท้องฟ้ามองเห็นแต่ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีไหนก็ยังไม่มีคำตอบใดที่ปิดคดีนี้ได้อย่างสมบูรณ์และบางทีความน่าขนลุกที่สุดของ Nazca Lines อาจไม่ใช่แค่ขนาดของมันแต่คือความเงียบของมันเพราะเส้นเหล่านี้ยังคงนอนนิ่งอยู่กลางทะเลทรายผ่านแดดผ่านลมผ่านการเวลามานับพันปีเหมือนข้อความขนาดยักษ์ที่มนุษย์ในอดีตตั้งใจทิ้งไว้บนพื้นโลกเราเห็นมันแล้วเราถ่ายภาพมันได้แล้วเราวัดขนาดมันได้แล้วแต่เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าคนโบราณต้องการบอกอะไรกับเราหรือแท้จริงแล้วข้อความเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เราตั้งแต่แรกกันแน่เรื่องที่ 5 เกอเบกลิเทเปวิหารที่เก่ากว่าอารยธรรมกลางเนินเขาแห้งแล้งทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีมีสถานที่โบราณแห่งหนึ่งถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานหลายพันปีมองจากภายนอกมันอาจดูเหมือนเนินดินธรรมดาแต่เมื่อเริ่มมีการขุดค้นสิ่งที่อยู่ข้างใต้กลับทำให้นักโบราณคดีต้องตั้งคำถามใหม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่นี่มีเสาหินขนาดใหญ่ตั้งเรียงกันเป็นวงกลมบางต้นมีรูปร่างคล้ายตัวทีสูงหลายเมตรและหนักหลายตันบนเสาหินเหล่านั้นมีภาพสลักของสัตว์ต่างๆทั้งงูหมูป่าสุนัขจิ้งจอกนกแมงป่องและสัญลักษณ์ลึกลับที่ยังตีความได้ไม่หมดจนถึงทุกวันนี้สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าเกอเบกลิเทเปสิ่งที่ทำให้มันน่าทึ่งไม่ใช่แค่ความใหญ่ของเสาหินแต่คืออายุของมันนักโบราณคดีเชื่อว่าเกอเบกลิเทเปอาจมีอายุราว 11,000 ถึง 12,000 ปีนั่นหมายความว่ามันเก่ากว่าพีระมิดอียิปต์หลายพันปีเก่ากว่าสโตนเฮนจ์และอาจเก่าเสียจนต้องย้อนกลับไปถึงยุคที่มนุษย์จำนวนมากยังใช้ชีวิตแบบนักล่าและเก็บของป่านี่ซึ่งเป็นคำถามใหญ่ถ้ามนุษย์ในยุคนั้นยังไม่ได้สร้างเมืองใหญ่ยังไม่ได้มีอาณาจักรยังไม่ได้มีระบบเกษตรกรรมเต็มรูปแบบพวกเขาสร้างสถานที่ขนาดมหึมานี้ขึ้นมาได้อย่างไรและสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรบางคนเชื่อว่าเกอเบกลิเทเปอาจเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมบางทฤษฎีมองว่ามันอาจเป็นศูนย์รวมความเชื่อที่ทำให้ผู้คนจากหลายกลุ่มเดินทางมารวมตัวกันบางคนถึงกับเสนอว่าบางทีความเชื่อและพิธีกรรมอาจมาก่อนการตั้งถิ่นฐานถาวรเสียอีกแต่บางทีมนุษย์อาจเริ่มรวมตัวกันเป็นสังคมใหญ่เพราะต้องการสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เกอเบกลิเทเปกลายเป็นหนึ่งในโบราณสถานที่สำคัญที่สุดของโลกเพราะมันไม่ได้เป็นเพียงซากหินโบราณแต่มันเหมือนหลักฐานที่บอกเราว่ามนุษย์โบราณอาจซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดไว้มากพวกเขามีความเชื่อมีความวางแผนมีแรงงานมีศิลปะและมีบางสิ่งในจิตใจที่ผลักดันให้พวกเขายกเสาหินยักษ์ขึ้นกลางผืนดิน
แต่สุดท้ายคำถามสำคัญยังคงอยู่ใครคือผู้สร้างเกอเบกลิเทเปพวกเขาสลักสัตว์เหล่านั้นไว้เพื่ออะไรและทำไมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จึงถูกฝังกลบลงใต้ดินราวกับตั้งใจปิดบังมันเอาไว้จากโลกภายนอกหลายพันปีผ่านไปเนินดินแห่งนี้ถูกเปิดออกอีกครั้งแต่สิ่งที่มันเผยให้เราเห็นอาจไม่ใช่คำตอบทั้งหมดบางทีมันอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคำถามที่ใหญ่กว่าเดิมว่าแท้จริงแล้วอารยธรรมมนุษย์เริ่มต้นขึ้นจากอะไรจากการเอาชีวิตรอดจากการสร้างเมืองหรือจากความเชื่อบางอย่างที่ทรงพลังพอจะทำให้มนุษย์เงยหน้าขึ้นมองฟ้าแล้วเริ่มสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเองและทั้งหมดนี้คือ5เรื่องเร้นลับที่เกิดขึ้นจริง EP 3 จาก Flight 19 ฝูงบินที่หายไปกลางมหาสมุทรจนกลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่ถูกพูดถึงมากที่สุด Sutic Tac UAP วัตถุปริศนาที่ถูกบันทึกไว้ในบริบทของกองทัพและยังคงมีคำถามตามมาอีกมากมาย Roman Dodecahedron วัตถุโรมันหน้าตาแปลกที่พบจริงหลายชิ้นแต่หน้าที่แท้จริงของมันยังไม่แน่ชัด Nazca Lines ร่องรอยยักษ์บนพื้นโลกที่มองเห็นได้ชัดจากท้องฟ้าแต่ความหมายของมันยังคงเป็นปริศนาและ Göbekli Tepe โบราณสถานเก่าแก่ที่อาจทำให้เราต้องมองจุดเริ่มต้นของอารยธรรมมนุษย์ใหม่อีกครั้งทั้ง5เรื่องนี้มีหลักฐานจริงหลงเหลืออยู่บางเรื่องเป็นเอกสารบางเรื่องเป็นวัตถุบางเรื่องเป็นสถานที่และบางเรื่องเป็นร่องรอยขนาดมหึมาที่ยังตั้งคำถามกับมนุษย์มาจนถึงวันนี้บางปริศนาอาจรอวันถูกไขแต่บางปริศนาอาจถูกการเวลาพาคำตอบหายไปแล้วเหลือไว้เพียงหลักฐานให้เรายืนมองและตั้งคำถามต่อไปว่าสิ่งเหล่านี้คือความเข้าใจผิดของคนรุ่นหลังหรือมันคือผลงานอันน่าทึ่งของมนุษย์ในอดีตหรือคือบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจมันจริงๆกันแน่แล้วคุณล่ะครับจากทั้ง5เรื่องนี้เรื่องไหนทำให้คุณสงสัยมากที่สุดถ้าชอบเรื่องราวลึกลับประวัติศาสตร์แปลกๆและปริศนาที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง108,900แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปครับ